เคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับความฝันระดับโลกที่สามารถรวมทุกดินแดนให้เป็นหนึ่งเดียวโหฟังดูยิ่งใหญ่มากใช่ไหมครับนี่แหละครับคือประโยคที่สะท้อนถึงแพชชั่นและความผูกพันอันแรงกล้าของคอมมูนิตี้พายเน็ตเวิร์กทั่วโลกนับล้านคนพวกเขามีความหวังกับระบบเศรษฐกิจใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นมากๆครับแต่ภายใต้ความตื่นเต้นและกระแสข่าวอันเชี่ยวกรากแบบนี้เราคงต้องถอยออกมาก้าวหนึ่งแล้วกางข้อมูลดูความเป็นจริงกันแบบเป็นกลางและเป็นระบบครับวันนี้เราจะมาลุยสรุปข้อมูลเจาะลึกข่าวใหญ่ที่กำลังเป็นกระแสสุดๆนั่นก็คือเรื่องราวระหว่าง Pi Network กับยักษ์ใหญ่ด้านการชำระเงินอย่าง PayPal ครับเป้าหมายของเราก็คือการกางเอกสารอย่างเป็นทางการแล้วถอดรหัสความจริงที่ซ่อนอยู่เพื่อให้ทุกคนเข้าใจอย่างกระจ่างแจ้งไปเลยว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เอาละครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกการค้นพบในระบบของ PayPal แฟกต์แรกที่เราเจอแล้วต้องโฟกัสเลยก็คือ PI ถูกเพิ่มเข้าไปในเอกสาร Pay with Crypto ของ PayPal อย่างเป็นทางการแล้วครับพูดง่ายๆคือบริการนี้จะเปิดให้ร้านค้าในสหรัฐอเมริกาที่เข้าเกณฑ์สามารถรับชำระเงินด้วยคริปโตเคอเรนซีจากผู้ซื้อทั่วโลกได้และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของกระแสฮือฮาทั้งหมดในช่วงนี้แล้วมาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับพอกางลิสต์รายชื่อคริปโตที่ระบบรองรับออกมาดูเราจะเห็นสินทรัพย์ดิจิทัลระดับ Big Name ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum XRP Chainlink หรือ Stellar แล้วลองทายดูสิครับว่าใครโผล่มาใช่ครับ Pi Network หรือ PI ได้เข้าไปยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับเหรียญพี่เบิ้มพวกนี้ในระบบของ PayPal แล้วต้องยอมรับเลยนะครับว่าภาพรายชื่อตรงนี้มันสร้างความตื่นเต้นได้แบบสุดๆจริงๆครับเวลาที่ได้เห็นทีนี้เรามาถึงส่วนที่สำคัญมากครับนั่นก็คือข้อเท็จจริงปะทะข่าวลือเวลาที่มีกระแสแรงๆแบบนี้เราต้องแยกให้ออกครับระหว่างสิ่งที่คนลือกันกับสิ่งที่เป็นจริงด้านหนึ่งคือข่าวลือที่แชร์กันสนั่นว่าโอ้โหนี่คือการประกาศจับมือเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์แล้วร้านค้าทั่วโลกรับ PI ได้ทันทีแน่ๆแต่อีกด้านหนึ่งความเป็นจริงที่เอกสารระบุไว้คือการอัปเดตนี้เป็นแค่การเพิ่มรายชื่อเข้าไปในโครงสร้างพื้นฐานของระบบเท่านั้นครับไม่ได้มีการประกาศตัวเป็นพาร์ทเนอร์ระดับองค์กรใดๆทั้งสิ้นแถมยังระบุชัดเจนด้วยว่าฟีเจอร์นี้ยังจำกัดเฉพาะร้านค้าในสหรัฐที่เข้าเกณฑ์เท่านั้นครับไม่ใช่เปิดรับทันทีทั่วโลกนะจุดนี้ต้องขีดเส้นใต้เน้นๆไว้เลยครับว่าการมีชื่อโผล่ในเอกสารเนี่ยไม่ได้การันตีว่าราคาของ PI จะพุ่งทะยานสูงขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้ตื่นมาจะมีร้านค้าเป็นล้านๆแห่งเปิดรับชำระด้วย PI ทันทีการทำความเข้าใจข้อเท็จจริงตามแหล่งข้อมูลตรงนี้จะช่วยให้เรามองสถานการณ์ได้เคลียร์ขึ้นและเห็นบริบทที่ถูกต้องครับตามมาดูกันต่อในส่วนที่ 3 ครับแล้วระบบการชำระเงินที่ว่านี้มันทำงานยังไงล่ะภาพนี้อธิบายกลไกได้เห็นภาพสุดๆเลยครับลองจินตนาการตามนี้นะสเต็ปแรกผู้ซื้อทำการชำระเงินผ่าน Pay Wallet ของตัวเองสเต็ปที่ 2พอเงินเข้าระบบปุ๊บระบบจะจัดการแปลงสกุลเงินดิจิตอลนั้นให้แบบอัตโนมัติเลยครับและสเต็ปที่ 3ร้านค้าในสหรัฐก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีเป็นสกุลเงินท้องถิ่นของเขาตามปกติเลยเห็นไหมครับว่ากระบวนการนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อเป็นสะพานเชื่อมระหว่างคนถือคริปโตกับร้านค้าทั่วไปได้อย่างแนบเนียนและเป็นระบบจริงๆมีข้อมูลหนึ่งจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจและลึกซึ้งมากครับเขาบอกว่ามันเปลี่ยนบทสนทนาจากการแค่ถือครองหรือซื้อขาย POI ไปสู่การใช้งานได้จริงในโลกแห่งความเป็นจริงคำถามคือทำไมเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่เราเพิ่งคุยกันไปถึงสำคัญนักก็เพราะนี่คือจุดเปลี่ยนผ่านจากการเป็นแค่สินทรัพย์ที่ถือไว้เฉยๆไปสู่การทดสอบในโลกจริงว่าตกลงมันเอาไปใช้ทำธุรกรรมได้ง่ายขึ้นจริงหรือเปล่านี่แหละครับคือแนวสำคัญเชิงปฏิบัติที่ซ่อนอยู่และนั่นพาเรามาสู่ส่วนสุดท้ายครับบททดสอบการใช้งานจริงเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุดเราต้องแยกความแตกต่างระหว่าง2แนวคิดนี้ให้ออกครับนั่นคือคำว่าโครงสร้างพื้นฐานกับการนำไปใช้งานจริงโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ระบบมองเห็นและเปิดประตูให้คนเข้าถึงแพลตฟอร์มได้แต่การนำไปใช้งานจริงมันคือการที่คนเอามันไปใช้ประโยชน์ในธุรกรรมชีวิตประจำวันจริงๆการที่เรามีโครงสร้างพื้นฐานพร้อมใช้งานแล้วไม่ได้แปลว่าจะเกิดการใช้งานจริงในวงกว้างโดยอัตโนมัติเสมอไปถูกต้องไหมครับแล้วสเต็ปต่อไปต้องเกิดอะไรขึ้นบ้างล่ะถึงจะสำเร็จ1เลยคือต้องมีแพลตฟอร์มอื่นๆทยอยออกมารองรับ PI มากขึ้น2นักพัฒนาซอฟต์แวร์ต้องเอาระบบการชำระเงินนี้ไปฝังในแอปพลิเคชันต่างๆ3ฝั่งร้านค้าก็ต้องยอมรับการชำระเงินและ4ซึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือผู้คนต้องสามารถใช้มันซื้อสินค้าและบริการได้จริงๆครับนี่คือเป้าหมายและด่านทดสอบทั้งหมดที่ต้องผ่านไปให้ได้เพื่อให้คริปโตกลายเป็นสกุลเงินในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริงครับเรามาถึงบทสรุปของการสรุปข้อมูลในวันนี้กันแล้วครับแหล่งข้อมูลได้ทิ้งท้ายด้วยคำถามหนึ่งที่น่าคิดมากๆสรุปแล้วการที่ PayPal นำพายเข้าระบบ
เป็นก้าวสำคัญสู่การใช้งานจริงของพายหรือเป็นเพียงแค่การเพิ่มรายชื่อเข้ามาอีกหนึ่งรายการกันแน่เป็นคำถามปลายเปิดที่ชวนให้พวกเราต้องคิดและติดตามกันต่อไปยาวๆเลยครับว่าอนาคตที่แท้จริงของสินทรัพย์ดิจิทัลตัวนี้จะเดินไปทางไหนขอบคุณทุกคนที่มาร่วมแกะรอยข้อมูลด้วยกันในวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน มีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลย ผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องอ่องชาแนลและแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ ขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง Everything ไว้อีกช่องทางด้วย อ๋อ หากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PyBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ